กันแต่ผมขอเล่าตั้งแต่ต้นนะพวกเขาแข็งแกร่งเกินไปไม่ตั้งใจนั่นหวาดกลัวสองพี่น้องพวกเขารอจนครอบครัวเข้านอนก่อนไปปิด